Hola chicas y chicos, ¿cómo están el día de hoy? Bienvenidos una vez más a mi canal. Mi nombre es Angie y el día de hoy estaremos reaccionando al segundo episodio de My Stand In. Ayer estuvimos reaccionando al primero y pues como ya sabrán, como ya habrán visto, el primer episodio me gustó muchísimo. Desde ya se nota la calidad de la serie, especialmente en ámbitos de actuación. Así que nada, estoy muy feliz de haberla empezado. Y ahora vamos a ver cómo sigue este drama, chicos. Este drama, porque estoy segura que esto va a ser 80% drama o 90%. Así que ya saben, tengan preparados los pañuelos porque se nos viene su prisión. Antes de comenzar, no olviden apoyar el canal con un like, una suscripción o un super gracias. De verdad que con cualquiera de esos me ayudan muchísimo. Ahora sí, sin nada más que decir, comencemos con el video. Nuevamente disculpen la calidad de la imagen, no voy a poder reparar mi cámara pronto porque pues está carito y estoy un poco escasa de dinero en estos momentos. Ok, esto es inmediatamente después. ¿No? Es que les juro que veo su carita de enamorado y me derrito. เหนื่อยไหมอ่ะพี่กำลังสั่งข้าวพอดีเลยเมื่อคืนพี่พาผมกลับมาพี่พยายามทำทางกลับบ้านหมิงแล้วอ่ะแต่หมิงเมามากเลยเมื่อคืนเรา No se acuerda. ไม่เป็นไรนะพี่โอเคผมขอโทษนะจะขอโทษพี่ทำไมก็พี่บอกแล้วไงว่าพี่โอเคหมิงนั่นแหละโอเคหรือเปล่า Es más, en todo caso, cierto, me había olvidado el pequeño detalle de que él estaba borracho. En todo caso, el que no debió haber cedido era... Ah, no puede ser. Esperen, no, sí me acuerdo el nombre. Sí me acuerdo el nombre. Joe. ก็คือผมจำอะไรไม่ค่อยได้เลยอ่ะคุณว่ามีคนจามตอนเสร็จปะ ¿Qué? ว่าใครมันจะไปจามตอนเสร็จ Pues no sé, es la primera vez que escucho de algo así. อากาศดีซะด้วยสิอีกสักทีไหมไม่เอาแล้วพี่หมดแรงแล้ว Ay, goloso. เชี่ยพี่มีคิวเช้าอ่ะไปก่อนนะโทษทีนะหมิงเดี๋ยวหาอะไรกินที่ตู้เย็นไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมกลับเลยดีกว่าไม่เป็นไรพี่เอากุญแจไว้ที่กระถางหน้าบ้านอ่ะหมิงใช้เสร็จแล้วก็หมิงคืนไปที่เดิมแล้วกันนะ Ya tenemos esas confianzas. พี่โจพี่ตรงเขาไปก่อนปะไปนะทำไมหรอผมไปด้วยดิโอเค Está mostrando interés en Tong en su cara. ¿En serio? Ah. Ah. Yo, hijo mío, sal de ahí. เลยมาครึ่งชั่วโมงอ่ะพี่โดนพี่เป้าเล่นแน่เลยว่ะพี่ห้ามบอกใครเรื่องเมื่อคืนนะรู้แล้ว No creo que se lo haya pensado decir a alguien. ผมพูดจริงๆนะ ¿Incluso qué? รู้แล้วแต่พี่บอกไปแล้วก็ไม่มีใครเชื่อพี่อยู่ดีอ่ะผมพูดจริงๆนะ Le preocupa que Tong no se entere, ¿verdad? Chao.
เกิดอะไรขึ้นมาจอยตรงเป็นไร เออคือน้องตรงไม่ได้เรื่องมากนะพี่ แต่ว่าวันนี้ตรงเขาไม่ค่อยสบายอ่ะ ไม่สบายอะไรจอยเมื่อเช้าตรงมันยังเดินเหินมาความปกติอยู่เลย ก็เป็นนักแสดงไงตรงเขาอยากให้งานเดินเร็วๆ เกิดอะไรขึ้นวะ ไม่ตรงเวลาไงพี่ ก็ซีนที่ช่วยนางเอกจมน้ำอ่ะพี่ตรงแม่งขี้เกียจเล่น เขาก็เลยจะให้พี่เล่นแทน ให้กูเล่นแทนเนี่ยนะแล้วกูจะเล่นยังไงอะบทพูดก็มีไม่ใช่เหรอ เขาจะให้ถ่ายไม่เห็นหน้า แล้วก็ตัดไปคุยกันต่อที่ห้องพยาบาลเลย แต่คือมันต้องมีแต่มันเขาก็จะทำหน้าที่ของเล่นฉากเปลี่ยนตายแทนแต่ฉากนี้มันต้องเห็นหน้าเองจอยเข้าใจไหมว่าตรงเข้าใจพี่ไหมซีนว่าเป็นซีนที่พระเอกมันช่วยนางเอกเป็นครั้งแรกนะเว้ยเพราะงั้นเนี่ยยังไงพี่ก็อยากเห็นหน้าตรงโอเคครับ ได้ครับพี่เดี๋ยวผมเล่นให้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าอาการผมแย่ลงเนี่ยแล้วอาจจะต้องพักกองถึงสัปดาห์ถึง2 สัปดาห์ก็อย่าว่ากันนะพี่ Ah, con eso estamos. ¿Cómo que su condición está gripado ได้ o algo así? ไอ้โจ๊ก El chantaje, güey. เปลี่ยนชุดไปฉากนี้มึงเล่นแทนมันเร็วๆเลย No lo sé, Rick. ไม่ต้องปิดชุดไปป้อนมาเดี๋ยวบีบน้องหน่อยทุกคนฟังผมนะครับ เดี๋ยวฉากต่อไปที่เรา Por จะ un เล่นนะ lado เดี๋ยว podría มา decir, เนี่ย pues, ถ้ามาจิกหัวนางเอกตรงขอบสระน้ำนะครับแล้วก็จิกหัวนางเอกก็พัดต o ก sea, น้ำ si, ไป si de verdad está tan grave, uno podría decir, pues, qué bien que haga valer sus derechos y cuide su salud de alguna manera. Pero no sé por qué pienso que no es tan grave como dice y no sé, al ser tan importante la escena lo veo un poco más como falta de profesionalismo. ไอ้น้องนางเอกเขาก็ว่ายน้ำไม่เป็นหรอกนะครับเดี๋ยวก็มีพระเอกของเราเนี่ยโดยโจเนี่ยมันจะเล่นแล้วมันก็ลงไปช่วยขึ้นมานะไปเร่งมือหน่อย10:30แล้วยังไม่ได้ถ่ายจากตกน้ำเลยอ้าวสวัสดีเลยล่ะยังไงก็อันนี้รบกวนหน่อยนะตกน้ำหน่อยนะนิดนึงเมื่อเช้าพี่ก็ให้ทีมงานมันเช็คแล้วแหละลงไปแล้วแหละ น่าสงสารเนาะ ปลอดภัย เล่นเรื่องแรกก็โดนพระเอกทิ้งให้ตกน้ำคนเดียวละ นั่นดิ ดูหน้าน้องเขาดิกูว่าน้องเขาคงเฟลหน้าดูเลยว่ะ Y creo que cualquiera lo ได้ยินว่าน้องเขาเป็น estaría. แฟนคลับพี่ตรงเขาด้วย บอกพี่กับพี่ตรงนู้นนะ แล้วตื่นเต้นแบบเนี้ยกว่าจะผ่านมีหวังพี่เป้าสั่งโดดน้ำทั้งวันแน่ นั่นดิสงสารน้องเลยว่ะ เดี๋ยวลาแฟนบาร์เราพี่ตรงนี้นะอ่ะเมย์ไปกับพี่ไปดูบ็อกกิ้งกันเฮ้ยโจ๊ก Y encima es fan de Dong. La decepción debe ser doble. สวัสดีนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่ชื่อพี่โจนะครับที่มาเล่นฉากตกน้ำแทนพี่ตรงเขาครับ อ๋อค่ะ แล้ว Ay, qué lindo yo. พี่ตรงไปไหน Yo. อะคะ Mezclé yo con Dong. Qué lindo yo. Se acerca a saludar. ครับ อ๋อค่ะ แล้วพี่ตรงไปไหนอะคะ พี่ตรงเขาไม่ค่อยสบายครับเขาเลยนั่งให้กำลังใจอยู่ตรงหลังมอนู่นไม่เป็นไรนะครับเขาส่งพี่มาแทนน้องจะได้ไม่เกรงครับ พี่ช่วยหนูด้วยนะ หนูว่ายน้ำไม่แข็งเลยอะ ได้เลยครับไม่ต้องห่วงพี่ผ่านพวกนี้มาหมดแล้วโดดน้ำสตันแล้วก็ตอนเด็กๆนะพี่ชอบเล่นเป็นนางเงือกกับเพื่อนเนี่ยคิดว่าเราดำน้ำลงไปช่วยเจ้าชายแล้วกัน Ay, tan linda. โอเค ได้ค่ะ Cosita. Es el tipo de compañero de trabajo que siempre te va a dar la confianza ทุกคนพร้อมนะ เรามีโอกาสครั้งเดียวนะ para todo, para que des lo mejor de ti en escena. Para crear una química bonita. แอคชั่น แกกล้าดียังไงมายุ่งกับพี่แดงของฉันวรภาเปล่านะคะ ในเมื่อพูดกันดีๆไม่รู้เรื่อง แกก็อย่าหาว่าฉันโหดละกันมานี่เลย เพื่อนน้ำในสระมันจะชาล้างความคาวของแกได้บ้าง โอลภา Achuchis. Y Ming está viendo la escena. ¿Qué pasó? ¿Queda? Mi Joe tenía que ser. ¡Ay! Lo amo. เอา
ไว้ Lo amo. ดูแล Es que es tan lindo, tan amable, tan พี่ todo. จะพูดนะมาก ถ้าไม่ได้ช่วยก็แย่ Tan buen compañero. ไม่ได้แป๊บนึงนะเนี่ยขอข้าวเลย ¿Alguien está celoso? No hay derecho. เลยเป็นไง No sabiendo que es como su segundo plato para él. เพิ่งรู้ว่าสแตนด์อินเนี่ย นอกจากจะต้องเล่นแทนแล้ว ต้องเป็นพระเอกแทนเขาด้วยเหรอพี่ นั่นดิน่าสงสารน้องผู้หญิงเขาเหมือนกันนะมันเล่นเรื่องแรกทีอะโดนตัวเองปล่อยทิ้งให้จบน้ำคนเดียวอีก ตองอะไรนี่กันเรื่องเมื่อคืนน่ะ พี่ขอโทษนะ ไม่เป็นไรครับ เจโอเคก็ดีแล้วครับ อ่ะ นี่ ขนมร้านนี้เนี่ย อร่อยมากเลยนะ ผมอิ่มแล้วอะพี่ Ahora sabe que lo llamó Bueno. solo porque ให้ผมป้อนได้ปะ el otro lo dejó ได้ plantado. สิ Ay, güey, mi yo. ให้ผมป้อนได้ปะ ได้สิ สีเขียวฮะ ได้ อร่อยเหมือนเดิมเลย ¿Está intentando darle celos o me parece? ขออีกคำได้ปะ ได้เลยครับอ่า หมิงเรียกพี่มามีอะไรเหรอ Lo Bien, llamó. vaya. Pensé que... หรือว่าพี่ดูแลนางเอกดีแหละ Qué directo con la pregunta. Lo llamó, pensé que iban a regresar juntos o algo así. แต่มีทุกคนเลยปะ ¿Y tú siempre cuidas así de tus amigos? Oh. ¿Eh? พี่ชอบผู้ชาย เวลาอยู่กับผู้หญิงพี่เลยไม่คิดอะไรมากไง อืมก็เลยสนิทกับช่างหน้าแบบนี้เนาะ Aún no son nada y ya se pone de tóxico. Mírenlo, ก็เลยสนิทกับ mírenlo. ช่างหน้าแบบนี้ ไอ้ยิมอะนะ พี่อะเป็นคนชวนมันทำงานนี้ด้วยกันเอง เราสองคนอะเรียนมอเดียวกันแล้วนี่หมิงเป็นอะไรเนี่ยโกรธพี่เหรอ ใครโกรธผมถามดูเฉยๆอะ ถ้างั้นพี่ถามหมิงบ้างได้ปะหมิงก็ดูสนิทกับพี่ตรงนี่ Claro, porque no puedes preguntar si él está preguntando hasta tu año de พูดแบบ nacimiento. นี้อีกนะ ¿Qué dijo? พี่ห้ามพูดแบบนี้อีกนะพี่ตรงเขาเป็นแฟนพี่สาวผม Hermana. เอาเหรอ Es su hermana. เดี๋ยวพี่ขอโทษคือ Ay, pero no va a negar que le gusta, le gusta. ¿Y qué derecho tiene a enojarse cuando sabe que es cierto? Ok, ¿pero es su hermana? No sabía. พี่ไม่รู้นี่ว่าพี่ตรงเขามีแฟน Esperen, ¿es su hermana o como siempre le dicen hermana a una amiga allá? แล้วอะ พี่ผมเป็นคนบอกให้ปิดเองอะไม่อยากให้ใครมาวุ่นวาย ก็เข้าใจได้แหละซุปตาเนาะแต่ว่าพี่เรานี่สุดยอดเลยนะ ได้สามีแห่งชาติไปเป็นของตัวเอง คิดว่าผมไม่รู้อะ Por supuesto que lo sabe. เป็นอะไรเนี่ยฮะ พี่ขอโทษ พี่ก็แค่ดีใจด้วยเฉยๆอะแล้วนี่เย็นนี้อยากกินอะไร กินหม้อไฟไหมเดี๋ยวพี่ทำให้ ไม่เป็นไร ผมจะกลับไปกินที่บ้าน Tanto le duele escuchar la verdad.
y hasta se ofende el desgraciado. No me tires la puerta así, pinche mocoso.ขอบคุณมากนะที่มาอยู่เป็นเพื่อนพี่จนถึงเลิกกองเลยอะ ไม่เป็นไรครับ พี่แน่ใจเหรอว่าจะไม่ลงมากินข้าวด้วยกันก่อนอ่ะ Tomando en cuenta que en el episodio pasado él abrió la o sea, ¿se acuerdan que abrió la puerta de su habitación cuando recién llegó a casa? Entonces supongo que él vive en la misma casa justamente por eso, porque la chica es su hermana. Por lo tanto también es la casa de él. O sea que los tres viven juntos. Y ahora, sí es un poco bastante sucio lo que está haciendo Ming con Tong, ¿eh? O sea, si solo fuera que tiene sentimientos por él, pues pasa, ¿no? Pero por ahí yo sí vuelo coqueteo, ¿eh? La manera en que lo abrazó cuando llegó, luego que le pida constantemente que salga con él, y la escenita que tuvimos ahí en la que parecía que quería darle celos a Joe, ¿me entienden? Son varias cositas por ahí que dejan mucho que pensar. เอาเป็นครั้งหน้านะพอดีว่า พี่นัดกับเมย์ไว้อะครับงั้นพี่กลับบ้านดีๆนะครับ Y ahora en este episodio como que estoy volviendo a tener la misma impresión que tuve al principio de Tong. No sé qué tanto deba confiar en él. No sé qué tanto esté haciendo a propósito todo lo que está haciendo. El aceptar las salidas de Ming. Quizá es como un tira y afloja para él. หมิงจะกลับมาทำไมไม่บอกก่อนนะลูกกินอะไรมายัง ผมยังไม่ค่อยหิวอะครับ ¿Ella es Mei? พรุ่ง ¿O es นี้ su ว่าง mamá? ไหมป้ามนเขาบ่นอยากเจอเราอ่ะ ผมก็ไปอาบน้ำก่อนนะครับ Debe ser su mamá. จำไม่ได้ว่างานหลักของสตันคือการดูแลร่างกาย ถ้าแค่นี้ยังดูแลไม่ได้อะออกกองมันหนักกว่า ¿Realmente tienen que entrenar así? เป็นไรวะอย่างตึงอะคุยอะไรกัน Y se está desquitando con ellos. วิดพื้นเร็ว Pero yo. ไม่เจ Tranquilo, อ hijo ตั้ mío. งนานสวยขึ้นตั้งเยอะนะลูก Alerta de spoiler. ¿Qué me están queriendo decir? ไม่เจอลิลินตั้งนานสวยขึ้นตั้งเยอะนะลูกขอบคุณค่ะคุณนายมารยาทก็เรียบร้อยเป็นเด็กขี้อายจะไปไหนมาไหนนะต้องมีแม่ไปด้วยตลอด แล้วลูกชายเธอละเป็นยังไงบ้างก็ทำงานน่ะ No me digan que lo quieren emparejar สวัสดีป้ามนสิลูก con la chica esta. แล้วจำน้องลินได้ไหม Lin Min. จำไม่ได้ เคยเจอกันที่ไหนนะ ก็งานแต่งตั้งที่เขาใหญ่ไง ใช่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 จำพี่หญิงได้ไหมลูก พอจำได้ค่ะคุณแม่ รักเลยมีจำได้ด้วยนะหญิงรีบแต่งตัวนะลูก แล้วลงมากินข้าว อย่าให้น้องรอนาน ไหวไหม Parece un adolescente en su época más rebelde. โอ้ยฝึกหนักขนาดนี้แล้ว จะเอาเวลาไหนไปหาแฟนวะ ¿Qué tenía que ver? กูเนี่ยข้อหาไม่มีเวลาให้ คุยอะไรกัน เปล่าครับ ¿Saben a qué me recordó? A la escena de Mulan en la que todos los guerreros empiezan a contar que su inspiración son sus novias คุยกันแล้ว para entrenar y así. แล้วจีบเป็นไงวะ ส่งข้อความตลก
ทักไปหาเขาบ่อยๆครับ โอ้ยตีกูเป็นเด็กน้อยเลย เพราะว่าแต่พี่โจถามผมทำไมอะครับพี่ ¿Quién habla? ก็เพื่อนเป็นนักเขียนมันก็เลยฝากมาถาม Ujú. แล้วนี่ใครหยุดเนี่ยทำต่อเร็ววิดพื้น Ay, mi niño. Ahora voy a empezar a hacer lo mismo, ¿verdad? Ming fuma. Y ella también. เพราะว่าสูบบุหรี่ในการเมืองเหรอพี่ น้องดูหน้าชินแล้วนะ ก็วีกเนี่ยพี่อะคนที่ 3แล้วดิที่แม่นัดมาดูตัวด้วยอะแล้วของพี่อะวีกเนี่ยกี่คนละ Ay, no, ambas madres son ese tipo de แต่หน้า madres. ตกง่ายๆนะ ธรรมดาไม่รู้จะกูไม่มีผัวไปถึงไหนสมัยนี้แล้วอะพี่ที่มีเงินอะก็ซื้อได้ทุกอย่างหรอปะ Exacto. ¿Para qué sufrir con un marido? Espera, ¿qué? Esperen, ¿y por qué lo guardó como Joe? O sea, J.O. Le falta la E. Pero obviamente ya sabemos que Joe es. Creo que la traducción estaba mal ahí, pero supongo que le está coqueteando con un mensaje. ไม่ต้องมาทำตึงเลย เด็กๆหมิงนินินมากินของหวานแล้ว ค่ะคุณแม่เอาดีนะพี่อะก็รีบไปหาแฟนพี่แล้วเดี๋ยวหนูว่าบอกแม่ให้ว่ามีธุระต่ออะ Ay, จะ qué ได้เป็นอิส linda. ระกันสักทีเดียว Ambos son almas libres. Solo que ella sí aparenta y él no. No se molesta en eso. Me cae súper bien. เวลาเสียงเป็นเสียงตายอ่ะสมาธิคือสิ่งสำคัญที่สุดถ้าเกิดว่าเราพลาดไปเนี่ยหญิงสมาธิคือสิ่งสำคัญที่สุดถ้าเกิดว่าเราพลาดไปเนี่ย Menos mal, él no perdió el enfoque, ¿no? ¡Su carita! ¡Mi vida disimula un poco, por favor, te lo pido! ปลอดภัยแล้วการกินข้าวนะ Su ánimo dio un giro de 180 grados, maldita sea. Joe, por Dios. No, cómo se arreglaba el polito. El cabellito. พี่ทำอะไรอ่ะ Ay, no. พี่ว่างๆพี่เลยแวะมาหาหน่อยครับพี่ยุ่งอยู่หรือเปล่า โอ๊ยไม่ยุ่งเลยพี่เพิ่งให้น้องๆไปพักกันเองให้น้องๆไปกินน้ำกินท่าตอนนี้กินอะไรกัน Claro, ยัง por หิวไหม ellos. ที่นี่มีห้องน้ำปะ นี่สิ งั้นพี่พาผมไปหน่อยสิ Ay, algo me dice que no va a hacer lo que normalmente se hace en un baño. ¿Qué dijo? ห้องคุณหญิงห้องน้ำมันไกลไปหน่อย Eso me interesa, dirá Ming. ดีแล้วครับ จะได้ไม่มีใครได้ยิน ¿Qué? Pero qué goloso es este señor. ทำอะไรเนี่ย เบาๆสิ หญิงเดี๋ยวพี่ต้องไปสอนต่อ Ah, pues un poquito más alto. Ay, desgraciado, sabe que no lo va a hacer. งานของเราห้ามกลัว Claro, lo está tomando como un entrenamiento, ¿verdad?
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ต้องรับความกดดันให้ได้ Todo un guerrero él. คือในสุดน้อยสุดเฮ้ยอดทน Ah, bueno. El guerrero más fuerte. อย่าร้องไม่ว่าจะเจ็บแค่ไหน ก็ต้องฮึบไว้หมิงหมิง ¡No! หมิงหมิงหมิงต้องมาหน่อยหมิงไม่ขึ้นไม่ไหวแล้วหมิงหมิงหมิง Güey. Cambia su nombre. Y la siguieron en su casa. Dios mío, no se cansan. No, pues ya veo para qué sirvió el entrenamiento de hoy, ¿eh? ข้างหลังเหรอ ¿Cómo que por detrás? Me encanta Hay esta otro. idea. Hay otro. Hay otro agujero. Güey. ¿De qué me estás hablando, hijo? แต่ท่าเนี้ย Ah, se refiere a la posición. พี่ไม่ชอบ หมิงพอแล้วพี่เหนื่อย Dios mío, para ya. ได้ผมสิ Mi pobre niño. Literalmente toda la tarde, la noche y la madrugada. No, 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 nadie puede aguantar eso. พี่โตยืมเสื้อนะ เอาสิ โห ทำไมพี่ใส่แล้วไม่ดูดีแบบนี้บ้าง ทำไรอ่ะ Bello. No puede มิง ser ชอบกิน tan ไข่ดาวแบบสุกหรือ lindo. ไม่สุก ไม่สุกแล้วกัน ¿Lado qué? ¿Lado Eso, soleado para. hacia arriba? โอเค พี่เอากาแฟไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ชงเองแบบนั้นเลย อะไรด้านสองมองอะไรอ่ะ Pues a ti. นี่แค่ไม่ชินนะปกติพี่อยู่บ้านคนเดียว Ya parecen pareja. No, tengo miedo de que Joe se acostumbre mucho a esto. หมิง วันนี้พี่ไม่มีถ่ายอ่ะหมิงอยากให้พี่ไปส่งที่บ้านไหม ไม่เป็นไรพี่ ที่บ้านผมวุ่นวายอยู่อ่ะ ผมขอลงอยู่นี่สักวันสองวันได้ปะ ได้สิ ¿O quieres venirte a vivir de una ที่ vez? นานๆเลยก็ได้นะ Obviamente que él no tiene problema. มีหลอกเล่น El tipo es broma, pero si quieres no es broma. Ok, supongo que le dijo que le gusta la มา inglesa. ขออีกทีนะค่อยๆจับ El huevo a la ดี inglesa. มากค่อยๆลงเหนื่อยไหมดีมากเหนื่อยไหมเป็นไงบ้างเราไปจับมือปึ๊บ Ay. ค่อยๆเหนื่อยไหม Ahora sí está de mejor ánimo. โอเคเอาไหวไหม ¡Ay, Joe! ค่อยๆลงเราเป็นไงปึ๊บ Ay, no puedo con este niño. วันนี้พี่โจเขาดูใจดี ลงมา นั่นแหละดิ Pues obtuvo su día feliz el día เขา anterior. ว่ามิสตันทีมเรา เคยไปคัดตัวเป็นไอดอลที่ประเทศเกาหลี นี่ใครบอกนะเนี่ยฮะ ผมได้ยินเขาเมาส์มอยกัน เดี๋ยวเขาปั่นผมอ่ะพี่ ไม่ปั่น เรื่องจริง ¿Idol en Corea? ¿Y tú quién eres? ซอนกลับมาเดิมเมื่อไหร่อ่ะ Soy. เพิ่งกลับมาเองพี่ โอ้สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยไม่ต้องไหว้ก็ได้ เต็มที่เต็มที่เต็มที่ ไอ้ห่าซอน
ตอนแรกอ่ะกูนึกว่ามึงอ่ะจะทิ้งพวกกูเนี่ยแล้วไม่กลับมาแล้วอยู่เอง พอดีผมเพิ่งทัวร์คอนเสิร์ตเสร็จอะก็เลยขอเขากลับมาพักหน่อย เป็นไงบ้างพี่ ไปอยู่ที่นู่นเจอลิซ่ากับแบทแมนบ้างเปล่าซ้อมเยอะ Un tailandés más a la lista de idols. Estar de casa en las เจอใครเลยเสร็จแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน Porque le hablaba como si ya fuera su esposo o จะส่ง algo. รูปให้เมียดูนิดหน่อยปุ๊บเมียกูเนี่ยเขาเป็นประธานด้อมมึงเลยนะ แล้วก็ทุกคน วันเนี้ยเราปาร์ตี้กันน่าจะเลิกดึกว่ะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้กูยกให้ ไม่ต้องซ้อมไม่ต้องเข้าออฟฟิศยกให้1 วัน เจ๋วไปเลยว่ะ เชียร์ไหมเชียร์ไหมเชียร์ไหมโจนโอ้โหไอ้ฟอนมึงกลับมาทั้งทีก็เดี๋ยวคุยกับมันหน่อยอยากจะพูดกับพลาดอะไรมึงแบบตื่นเต้นบ้าง Creo que a Sol le gusta. Se escribe Sol, pero se pronuncia Son, ¿verdad? Creo que a Son le gusta. Yo.พี่ยังโกรธผมอยู่อีกเหรอ อ๋อ ไม่ได้โกรธพี่จะโกรธอะไรนะเราเรื่องมันผ่านมาตั้งนานแล้ว พี่ลืมไปหมดแล้ว ¿Qué pasó? ¿Qué le hizo? แต่ผมยังจำได้เลยนะ ทุกสิ่งที่พี่ทำให้ผมอะแต่ตอนนั้นผมยังเด็ก ผมเลยคิดว่าพี่ ทำไม คิดว่าพี่เข้าหานายเพราะว่าพี่หวังจะเคลมนายเหรอ นายไม่ผิดหรอก อย่างว่านะวงการนี้มันมีแต่พวกฉวยโอกาสทั้งนั้นแหละ แต่ผมรู้แล้วนะ ว่าพี่ไม่ใช่คนแบบนั้นนะ ซอน Por lo tanto, lo quiere de ไม่เคยโกรธ vuelta. นายเลยนะนายรู้ป่าวว่านายเป็นความภูมิใจของทีมเราเลยนะนี่พี่จะบอกให้นะ MV ของเราอ่ะ พี่ดูทุก MV เต้นได้ทุกเพลงจะดูไหมเต้นดูสัก2-3 เพลงเอาไหม แต่2 เพลงแล้วกันพี่ ห้ามหน่อยดิไม่รู้อยู่เต้นไม่ได้เต้นเลยนะ พี่โจ จริงๆแล้วที่ผมกลับมาครั้งเนี้ย ไม่ได้มีแค่เรื่องงานหรอก ผมคิดถึงพี่อะ Sabía que esto se venía. พวกคุณทั้ง2 คนมากระหนุงกระหนิงอะไรกันแถวนี้ครับ ผมและพักพวกรอคุณอยู่ข้างใน อย่าทำให้เสียบรรยากาศปาร์ตี้ ขอเรียนเชิญคุณทั้ง2 คนกลับเข้าร่วมกินเหล้าปาร์ตี้กันเอาไว้เว้ยยังไม่ได้เมาเอาเปิดผิดด้านด้วยมาครับ Uy, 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 ahora sí apareció la real competencia, ¿eh? Aunque ni tanto, porque creo que a Joe realmente le gusta a mí. Pero Ming probablemente sí lo va a ver como una competencia. Y lo estuve esperando afuera. Va a llegar con él, ¿verdad? โจถึงบ้านพี่แล้วกุญแจอยู่ไหนอะ มันจะใต้กระถางต้นไม้อ่ะเก็บก็ Uy, uy, uy. Pensé que Ming iba a tardar un poco más en conocerlo. Pero al parecer ya es la hora.คุณเป็นใครอะแล้วคุณอะเป็นใครอะผมเป็นรุ่นน้องคนสนิทของพี่โจ
วันนี้เราไปฉลองกัน พี่โจเขาโดนหัวหน้ามอม Se le juntaba el ganado. เดี๋ยวผมดูแลต่อเอง La nueva y likes. Pero ¿por qué lo jalonean? Basta. Uy, no la cara. ¡Ay, cosita! ¡Ay, no! Lo amo mucho. No. Si no sonríe así al verte. ¡Ahí no es! La cara de Ming y la cara de yo. ¡Ay, no! El contraste en sus expresiones. ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะดูแลอย่างดีเลย Güey, y se lo echaba en cara. El como yo lo abrazaba. Bueno, ahora él ya sabe que hay alguien más en su vida. No sé si la va a luchar. ¿O será que deja las cosas así? Esperen, ¿dónde está durmiendo? ¿Le hizo dormir en el piso? ¿En su propia casa? ¡No! ทำไมพี่มานอนอยู่ตรงเนี้ย La piernita, ¡ay no! ¡Ay no! ถ้าต้องเหม็นเหล้าขนาดนี้ Güey, ¿por qué está actuando como si fuera yo su esposo? นอนพื้นไปนั่นแหละ ¿Qué dijo? นอนพื้นไปนั่นแหละ Esto de que Güey, sí sabes que es su casa, ¿no? โอ้น้องว่าเคยใครมาส่งพี่อะจำไม่ได้เลยอะพี่วุฒิเหรอ หล่อกว่านั้นเยอะ อ๋อซอนนะดิซอนเขาเคยเป็นน้องในทีมพี่อะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไปเป็นไอดอลที่เกาหลีแล้วนะ เขาก็อุตส่าห์มีน้ำใจมาส่งพี่อยู่ที่นี่นะถ้าเมื่อคืนผมไม่อยู่โอ้พี่เขาน่าจะถุงยางไปแล้วมั้ง Ay, no, güey, es más tóxico y ni siquiera son nada, güey. พี่หญิงเป็นอะไรเนี่ยฮะ Ay, pero por supuesto le va a gustar verlo celoso. ก็ต้องไม่หึงอะแล้วหมิงใช้หัวทำไม พูดจาดีๆหน่อยนะ คนอย่างพี่มีอะไรให้ผมหึงบ้าง ¿Qué? เห็นนะ คนอย่างพี่มีอะไรให้ ¿Qué ผม hay หึง en บ้าง ti para...? No. No, Ming, ¿eh? Con el niño no. โอ้ย Cosita. ¿Cómo te มาก atreves? นักนะ พี่มันก็แค่สแตนด์อิน Ah. Ah, bueno. Alguien aquí quiere... ¿De verdad? ¿De verdad quieres que saquemos verdades? ¿Eh? ¿Eh? Déjame decirte que sales perdiendo, ¿eh? Con todo lo que hace con el cuñado. เซตอัพจนเจ็บหลังแต่ใจพังเพราะรักเธอ No, y ahora está en modo depresivo. ออกกำลังกายให้เจ็บหลังถึงอกหักแต่ก็ยังแข็งแรง Yo 2024. Ay, no puede ser. Cosita. Mi vida, no, ¿por qué le está llamando? A mí me dice algo así, yo lo mando por un tubo. Ay.
no, ni se te ocurra, ni te atrevas a estar triste porque no tienes derecho, ¿ok? เอาหมิงหิวเหรอ เดี๋ยวเจ๊ทำอะไรให้กิน Ella es May, ¿verdad? ทำเสร็จแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนี้หัดกินอะไรแบบนี้ด้วยเหรอคะเนี่ยคุณชาย เมื่อก่อนถ้าไม่ได้มิชลินนี่ไม่กินเลยนะ เทลเวอร์ Esperen, ¿qué? เมื่อก่อนถ้าไม่ได้มิชลินนี่ไม่กินเลยนะ Antes era más exigente. Pero supongo que desde que probó el ramen de cierta personita especial. ถึงได้หนีนี่เนี่ย เปล่าอ่ะหญิงแค่เบื่อ ไปเที่ยวกันไหมเดี๋ยวเจ๊ชวนพี่ตรงขวัญใจของเราไปด้วย Como que todo amado. ๆแช่ Entonces no es ella. วันนี้มีงานเกี่ยวกับเจ้2 คนอ่ะ O son personas. งั้นเจ๊ไปเอาช็อกโกแลต O en realidad no es la hermana. O sea, en realidad May no es la hermana. Porque cuando llegaron en el auto Tong y Ming, Tong se fue. Así que no vive ahí. No, ya no sé. แล้วก็มานอนดูการ์ตูนด้วยกันดีไหม พวกเราไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ Es que porque le dijo tu amado. ¿Tu amado amigo? ต่อไปได้ไหมอาจาร Ay, ย์ qué rico se ve eso. ได้ไหลแล้ว เอ้ย อ้าว ยังเต็มปากอยู่เลย อร่อยใช่ไหมที่เรา2 คนไม่ได้มาชิลกันแบบนี้ นานแล้วเนาะ แล้วใครใช้พี่มีแฟนอ่ะ ก็ช่วยไม่ได้ คนมันสวยปะ เป็นฉากแบบนี้แล้วถึงตอนเด็กแล้ววันนั้นถ้าหมิงไม่ดื้อลงไปเล่นน้ำคนเดียวอะเจ๊คงไม่ต้องเดือดร้อน ใครบอกนะถ้าวันนั้นเจไม่ช่วยหมิงไว้นะ ป่านเนี้ย เจก็มีน้องชายตัวแสบแบบนี้เล่าอย่าคิดมาก แค่แลกกระปอดบวมนิดหน่อยนะคุณจะตาย Lo salvó. แล้วเจ๊ถ้าที่หมิงไม่อยู่อะเจ๊มีความสุขไหม มากเลยแหละ ไม่ต้องมาคอยปวดหัว แต่ไม่เหงามากด้วย จะเหงาอะไรล่ะมีพี่ตรงอยู่ทั้งคน Ok, sí es ella. ไม่เหมือนกันปะสำหรับเจ้นะครอบครัวสำคัญที่สุด Entonces debió haber querido decir algo como tu amado hermano o tu amigo. ใช่ครับครอบครัวสำคัญที่สุด น้องหญิงล่ะหึมีความสุขไหม Oílo. หมิงเห็นเจ้มีความสุขอะเราโอเคแล้ว ไม่ได้สิหนูเองอ่ะ ก็ต้องหาความสุขให้ตัวเองด้วยสิ บางเรื่องมันก็ทำได้ยากอะถึงจะทำได้ผมเป็นคนทำนะ ยังไงถ้ามีเรื่องอะไรอ่ะหนูเองอ่ะก็มาปรึกษาเจได้ทุกเรื่องเลยนะเจไหมเจเนี่ยอยู่ข้างหนูเสมอนะ Ay, tan linda ella. หมิงรู้แต่เรื่องนี้มันคงต้องใช้เวลาเจ๊แต่สัญญานะหมิงจะต้องผ่านมันไปให้ได้ Ok, tienen una relación muy bonita. Se llevan bien, me refiero. Porque sigo pensando que Mink hizo cosas bastante cuestionables.
Que no llegan a ser del todo traición, pero pues sí, cuestionables. มีคนมาหา สอน ยังดูเหมือนเดิมเลยนะพี่ ถ้าไม่ดูอ่ะพี่จะปั้นน้องพี่ไปเกาหลีได้เหรอเอ๊ะ ไปอยู่นู่นนาน ไม่รู้มันจำที่พี่โจสอนได้หรือเปล่านี้มันคือความจำแค่ไหนนะ ไอซอนพี่พูดเล่น ตอนนี้เราไม่ได้เป็นสตาร์แล้วนะ ทำไม กลัวแพ้ผมเหรอ ถ้านายเป็นอะไรไปนะพี่วุฒิเอาพี่ตายเลยนะ อุ้ย ถ้าไม่เอาจริง พี่โดนผมน็อกแน่ Ay, chuchis. Oh, la verga. Uy, no, que se... Sí. ¿Qué necesidad? ¿Qué necesidad había de hacer ese movimiento de... Y el tipo, Dios aprieta, pero tú ahórcame. ¡Oh! Eso debió doler. ¿Está vivo? ¿Le dio en el cuello? Ya no reacciona. ¿Qué le hiciste? Lo mató, güey. ซอน เฮ้ยซอนพี่วุฒิเล่นกูแน่ Y el que estaba asustado de eso. Y lo terminó noqueando. แล้วนี่เล่นบ้าอะไรของนายเนี่ยฮะ ผมแค่อยากให้เรากลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อนนะ Quiso volver a los viejos tiempos. ซอน ตอนนี้นายเป็นซุปตา100 ล้านวิวแล้วนะ Uy, no. จะกลับมาเจ็บตัวแบบพี่ทำไม ก็ตอนผมอยู่นู่นอ่ะ Ahora seguro los va a มีแต่ค ver. นเข้าหาผมเพราะหวังจะอยากได้ Pues que los vea. No me importa. เลยทำให้ผมรู้ว่า มีแค่พี่คนเดียวที่จริงใจกับผม Uy. Ya lo vi ahí atrás. ตอนนั้นผมมันโง่พี่ระแวงพี่ แล้วก็หนีพี่ไป พี่ให้โอกาสผมอีกครั้งนะ พูดอะไรของนายเนี่ยฮะยังไงนายก็เป็นน้องรักของพี่เสมอนะรู้ป่ะ Ok, lo va a escuchar mandarlo por un tubo. Dejarlo en la family ไม่ zone. ได้อยากเป็นเพื่อนอยากเป็นแฟน No, พี่ยอมรับ pero... นะว่าเมื่อก่อนพี่เคยแอบชอบนาย ตอนนั้นนายเท่สักขนาดนั้นน่ะ Pero... แต่พอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย พี่ก็พอจะเข้าใจแล้วว่า ความรักจริงๆมันเป็นยังไง มันคือการที่ใครคนหนึ่งทำให้เรารู้สึกเหมือนเราได้กลับบ้าน ใครคนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกเหงา ¡Ay, no! ¡Yo! ¡Qué bonito! พี่หมายถึงแฟนพี่คนนั้นที่อยู่ที่บ้านน่ะเหรอ ¡Oh, no แต่ puede จริงๆเขา ser! ไม่ใช่แฟนพี่หรอกนะ ถึงแม้ว่าพี่จะอยากให้เขาเป็นมากแค่ไหนก็ตาม ¡No! Si ven cómo le está dando su lugar. Y eso que ni son novios, Dios mío. O sea,
O sea, y ni siquiera sé si él se lo merece, porque yo estaba ya a punto de, ¿sabes qué? No me importa, o sea, a este punto ya ni me importa su opinión, ¿ok? Que piense lo que quiera después de haberlo hecho sentir como basura a mi pobre Joe. Si llegaba a malinterpretar esta situación, hasta me iba a poner feliz para que así sienta que lo ha perdido. Pero... güey. No. Ay, Joe es muy lindo.น่าจะกลับมาให้เร็วกว่านี้นะ Ming, tú eres consciente de lo difícil que es encontrar un hombre así. Cuida a ese man, ¿me entiendes? Pobre de ti si no lo haces, te juro que te la vas a ver conmigo. No, no está buscando, ¿verdad? La puerta. ¡Ay! Sí está ahí. Ah, no, entonces de abajo le pareció raro ver las luces prendidas, supongo. กลับมาแล้วเหรอ แล้วนี่หมิงเข้ามาได้ไงเนี่ย กุญแจใต้กระถางอะ Ahora sí se te fue la toxicidad. กินอะไรเนี่ย ผมลองทำข้าวหมูทอดแกงกะหรี่ไว้อะ แต่อาจจะอร่อยสู้พี่ทำไม่ได้นะ ที่หมายถึงกินอะไรไหมอ่ะ แกงกะหรี่ Si te quieres disculpar, hazlo bien, ¿ok? โอ้ร้อนปะขอโทษอะไร No, bueno, lo intento. โอ้โอเคไหม Ay, ¿qué es eso? พี่เปิดหน้าต่างไว้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวสักพักกลินก็น่าจะหายแล้ว ผมขอโทษนะ ไม่เป็นไร รู้ปะเพราะพ่อแม่พี่ตายตั้งแต่พี่ยังเด็ก พี่ก็เลยโตมาแบบลำพังคนเดียว แล้วความฝันของพี่ก็คือ การที่พี่กลับบ้านมาแล้วมีไฟเปิดอยู่ แล้วก็มีกลิ่นอาหารหอมๆลอยเข้ามา พร้อมกับมีคนถามพี่ว่า กลับมาแล้วเหรอ ขอบคุณน้ำหนึ่งที่ทำให้ฝันของพี่เป็นจริงอะ ถ้าพี่ชอบพี่ก็เอากุญแจไว้ให้ผมดิ ผมที่โยนมากระถางอะ นี่หมิงหมายความว่าไงอะ Y todavía exigente el hombre. พี่เป็นคนชวนผมเองไม่ใช่เหรอวันก่อนอะ นี่หมิงจะย้ายมาอยู่กับพี่แล้วจริงๆเหรอ ฮะ จริงเหรอ มีส Yo. องข้อแม้นะ ว่าไง ข้อแรก เราจะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของกันและกัน Espero que seas el primero en respetar eso. โอเค แล้วข้อสองอะ ข้อสองพี่ต้องห้ามยุ่งกับคนอื่น โดยเฉพาะไอ้โอป้าของพี่ทำได้ปะ Espérate. ¿Cómo así que puedes? No puedes. ¿Es unilateral la cosa? Supongo que es mutuo, ¿no? Digo, si estamos hablando de acuerdos. โดยเฉพาะไอ้โอป้าของพี่ทำได้ปะ ได้สิ จะกี่ข้อเนี่ยพี่ก็ทำให้หมิงได้หมดแล้ว ¡Yo! ¡Ya! ¡Por Dios! ¡Reacciona, hijo! No, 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 no. Dejemos los términos claros aquí porque... คืนนั้นหมิงถึงพี่เหรอ ถ้าพี่ถามพี่ผมก็เปลี่ยนใจแล้วนะ ก็พี่อยากได้ยินนี่นะ บอกพี่หน่อยนะหมิงถึงพี่เหรอถึงพี่เหรอ
No, mi Joe es demasiado bello para este mundo. ก็พูดไปแล้วไง พี่ไม่ได้ยินนะพี่อยากได้ยิน ก็พูดไปแล้ว ก็พี่อยากได้ยินอีกนะพี่เหรอ โอ้ย นะ Quiere hacer la de la dama y el vagabundo. Tan cursi. Cosita. Yo por él me vuelvo la más cursi del mundo. ทำไมอ่ะไม่เอา ก็มากินกันก่อนเมื่อกี้ เอามานี่เลยผมตักให้ เอาอีก ไม่เอาแล้ว ตักมาเร็ว กินเองเลย ไม่เอากินแบบเมื่อกี้อีก ไม่กินแล้ว นี่ถ้าขออะไรได้ข้อหนึ่งผมจะขอให้ค่ำคืนนี้ ยาวนานไปตลอดกาลแต่เสียดายที่มันคงเป็น No, siempre me terminan recordando que esto terminó mal, muy mal. สั้นไปว่า Voy a llorar de lo lindo que es Joe, basta. Oh. Ok. Ok, segundo episodio y reafirmo que la serie me gusta mucho y estoy segura que los demás episodios también los voy a amar. Siento que el ritmo que está llevando la historia está en su punto, o sea, la construcción emocional de ambos personajes me encanta, dejando de lado la toxicidad que hay dentro y que sé que va a haber también en el futuro, pero, o sea, es creíble, ¿me entienden? Ahí es donde se nota la calidad. Vuelvo a reafirmar que las actuaciones están 10 de 10 e incluso las escenas de comedia no se sienten forzadas, ¿saben? Son genuinamente graciosas y en general pues todo se siente muy natural y es lo que amo de una serie. En el episodio de hoy nuestros protagonistas se acercaron mucho más el uno al otro, incluso tuvieron su segunda noche de pasión. Noche no, fue tarde. Bueno, fue tarde, fue noche y fue madrugada. No sé cuántas veces lo hicieron. No sé cuántas rondas tuvieron. Solo sé que esos dos tienen la resistencia de todos los superhéroes de Marvel juntos. Porque para aguantar todas esas horas, güey. Pero bueno, al parecer su relación de compañeros de cama de una sola noche ha cambiado. Y ahora pues hasta convivientes parecen, pero aún no son formalmente novios, lo cual pues es bastante peligroso porque hay muchas cosas que se pueden suscitar, malos entendidos, celos y todo ese tipo de situaciones si no llegan a acuerdos, ¿saben? O sea, ya hemos visto esto antes y ya sabemos cómo va a terminar. Ahora, si bien es cierto en la última escena llegaron a un par de acuerdos, pues siento que no es suficiente. En primer lugar, el primer acuerdo, que fue respetar la privacidad del otro, pues me parece bien, pero algo me dice que Ming va a ser el primero en no cumplir eso. O sea, de por sí ya lo estaba haciendo. Aunque sé que del todo no es invasión a la privacidad, pero de alguna manera lo es al molestarse por una relación privada que él tiene con su amigo cuando él y Joe no son nada, ¿me entienden? Y encima terminó diciéndole cosas hirientes por eso. O sea, lo tengo aquí entre ceja y ceja al Ming ese. Y el segundo acuerdo, que fue que Joe no podía ver a nadie más, o sea, me parece correcto, pero si la cosa fuera mutua. No sé si fue un error de traducción ahí, pero ¿me entienden? Queda como un vacío legal ahí que está medio peligroso. Y luego la manera en que Joe prácticamente le dijo sí a todo lo que me digas, con cualquier condición que me pongas, pues que ya lo perdimos. Ahora, cualquiera diría que quizás se sobreentiende, pero no. Tomando en cuenta que sabemos que esto terminó mal, tengo miedo, chicos, tengo mucho miedo. Y eso que esto es solo el inicio, o sea, la primera parte de la historia, lo que pasó hace 3 años. ¡Ay, güey! Lo intenso que está esto. Pero bueno, chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. No olviden darle la manita arriba y suscribirse si les gustó el video. Si les gustó mucho, ya tienen el botón del super gracias activado por si quieren colaborar con el canal. Obviamente solo si así lo desean. Ya les estaré viendo en un próximo video. Bye.
Los quiero. No olviden seguirme en Instagram.